สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EL DIY อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการซ่อมปั๊มนะครับชุดปั๊มหมึกของ Epson L Series นะครับมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าสามารถซ่อมได้ไหมนะครับบางครั้งบางกรณีก็จะมองว่าดูเหมือนมันไม่เสียนะครับแต่ทำไมมันไม่ดึงน้ำหมึกทำไมมันไม่ปั๊มหมึกนะครับเวลาเรากดล้างหัวพิมพ์แล้วหมึกไม่วิ่งนะครับในขณะเดียวกันหัวพิมพ์อาจจะไม่ได้เสียนะครับชุดฟิลเตอร์ในส่วนของตัวกล่องที่เก็บน้ำหมึกนะครับหรือว่าพักหมึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตันนะครับสายชุดแท้งก็ไม่ได้ตันนะครับแต่ทำไมมันดูดน้ำหมึกไม่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีวิธีการซ่อมยังไงนะครับผมเพราะว่าอาจจะต้องได้เปลี่ยนก่อนหน้านี้อาจจะต้องเปลี่ยนชุดปั๊มหมึกบ่อยๆนะครับอะไรก็ต้องเปลี่ยนปั๊มหมึกอะไรก็เปลี่ยนปั๊มหมึกแต่จะสอบถามว่ามันซ่อมได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันสามารถซ่อมได้จริงไหมนะครับโอเคนะครับผมเพื่อนตอนนี้เรามาอยู่กับเครื่องตัวอย่างนะครับในส่วนของตัว Epson L Series นะครับปกติแล้วนะครับรุ่นพวกนี้นะครับชุดปั๊มหมึกเขาจะเป็นลักษณะนี้เนาะที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับเราจะเปลี่ยนกันก็คือไอตัวนี้ประเด็นก็คือเวลาหัวพิมพ์มันวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยไอตัวดูดน้ำหมึกเนี่ยมันไม่ดึงน้ำหมึกนะครับมันไม่ดึงน้ำหมึกเนาะทำให้หมึกไม่ออกนะครับทำให้ล้างหัวพิมพ์ไม่ได้นะครับทำให้หัวพิมพ์มันไม่เข้ามาในตัวตลับหมึกตัวนี้นะครับสาเหตุหลักๆก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวชุดปั๊มหมึกทีนี้ตัวปั๊มหมึกเนี่ยจากที่สังเกตหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมันดูแล้วก็ไม่มีจุดเสียอะไรนะครับแต่ทำไมมันไม่ดึงน้ำหมึกนะครับแต่พอเราเอาชุดปั๊มใหม่นะครับใส่เข้าไปปุ๊บเครื่องทำการดูดน้ำหมึกได้ปกติเลยนะครับเราก็มาดูเรื่องตัวปาดน้ำหมึกนะครับแล้วก็ตัวดึงน้ำหมึกนะครับตัวโลหมุนน้ำหมึกพวกนี้มันทำงานได้หมดปกติแต่สิ่งที่ผิดสังเกตนะครับเพื่อนๆครับผมจะชี้ให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นการชี้ตำแหน่งให้ดูเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ข้ามขั้นตอนการถอดประกอบเครื่องออกไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาดูที่ตัวนี้นะครับสำคัญเลยก็คือหัวปั๊มนะครับให้เพื่อนๆดูหัวปั๊มนะครับหัวปั๊มหมึกตรงเนี้ยปกติแล้วเนี่ยมันจะโดนใช้งานตลอดใช่ไหมครับแล้วยางพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยเสียง่ายๆนะครับมันจะไม่ค่อยเสียง่ายๆแต่ที่มันมีปัญหาคือการล้านะครับการล้าของสปริงนะครับการล้าของสปริงปกติแล้วหัวพิมพ์มันจะเลื่อนมาตำแหน่งที่ต้องล้างนะครับหัวพิมพ์มันจะเลื่อนมาสุดแล้วชุดปั๊มจะยกนะครับหัวปั๊มเนี่ยเข้าไปติดกับตัวหัวพิมพ์เพื่อที่จะทำการดึงน้ำหมึกเข้ามานะครับแต่ทีนี้เวลาเราใช้งานไปนานๆแล้วปุ๊บเนี่ยตัวสปริงด้านล่างนะครับมันดันไอตัวลูกยางตัวเนี้ยมันไม่แนบสนิทกับตัวหัวพิมพ์นะครับมันเลยทำให้มีอากาศแทรกเข้าไปรอบๆระหว่างตัวขอบของตัวหัวปั๊มตัวนี้นะครับพอมันมีอากาศเข้าไปปุ๊บมันก็จะไม่ดึงน้ำหมึกเพราะว่ามันไม่เป็นสูญญากาศนะครับมันก็เลยไม่ดึงน้ำหมึกจากตัวตลับหมึกนะครับลงไปผ่านหัวพิมพ์ตัวนี้นะครับทีนี้ประเด็นก็คือพอมันมีอากาศเข้าไปปุ๊บมันไม่ดึงน้ำหมึกปุ๊บหมึกก็ไม่ออกนะครับอาจจะปิ้นได้สัก 2-3 แผ่นแล้วก็หาย 2-3 แผ่นแล้วก็หายนะครับปิ้นต่อเนื่องไม่ได้นะครับล้างหัวพิมพ์ก็ไม่ได้นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าวิธีการแก้ไขยังไงนะครับผมจะทำการดึงไอตัวหัวปั๊มเนี่ยออกมานะครับถอดหัวปั๊มนี้ออกมานิดนึงนะครับแล้วทำการยืดสปริงนะครับตัวหัวปั๊มเนี่ยสังเกตนะครับมันจะมีสปริงอยู่ด้านล่างนะครับเราจะทำการยืดสปริงมันขึ้นมานะครับอีกนิดนึงนะครับประมาณครึ่งเซนนะครับหรือประมาณนิดนึงครับเพื่อให้สปริงมันแข็งตัวขึ้นนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับโอเคตอนเนี้ยเราอยู่กับหัวปั๊ม L Series เพื่อนๆจะเห็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกหัวปั๊มเนี่ยมันสามารถถอดออกมาได้นะครับซ้ายกับขวาตัวนี้ต้องระวังนะครับห้ามให้มันหักนะครับถ้าเราไปฝืนงัดออกซ้ายงัดออกขวาเยอะเกินไปมันจะหักวิธีการปลดล็อกตรงนี้คือเรากดลงไปนะครับให้ตัวสีดำๆตัวนี้ที่มันล็อกตัวนี้หลุดออกจากบล็อกมันนะครับแล้วดันออกไปทางด้านหน้าตัวนี้นะครับตัวล็อกตัวนี้จะค่อยๆคลายตัวนะครับแล้วหลุดออกไปนะครับกดลงเนาะแล้วดันออกไปนะครับปุ๊บนิดเดียวนะครับผมเพื่อนเห็นไหมครับหลุดแล้วแต่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยแบบนี้เนาะเราใส่เข้าไปนี่ก็คือเราจะกดเราเลื่อนไปด้านหน้าก่อนให้มันหลุดจากล็อกของมันที่อยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางตัวเนี้ยให้มันหลุดก่อนแล้วก็ดันลงไปให้สุดนะครับหลังจากนั้นดันเข้ามานะครับมันจะเข้าล็อกตัวนี้เองนะครับทีนี้ถ้าเราดึงออกมาแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าหัวปั๊มตัวเนี้ยมันจะหลุดนะครับที
ทีนี้เราค่อยๆดึงนะครับมันต่อกับตัวท่อปั๊มด้านล่างเนาะเราอย่าให้ดึงให้สุดนะครับดึงออกมานิดเดียวจะสังเกตเห็นตัวสปริงนะครับจะสังเกตเห็นตัวสปริงที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวสปริงที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ2ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกมาแล้วมายืดกันนะครับวิธีการเอาออกมาก็ไม่ยากนะครับแค่คีบออกมาเองนะครับนี่อันนี้คือสปริงนะครับมันจะล็อกด้วยขาของมันเองเนาะเข้าร่องด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวออกมาไว้ก่อน2ตัวโอเคนะครับเดี๋ยวเรามายืดกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับตัวสปริงชุดปั๊มหมึกนะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่นะครับเวลาเราใส่เข้าไปเราก็แค่เสียบเข้าไปแล้วหมุนนะครับหมุนให้มันเข้าล็อกข้างล่างเองนะครับทีนี้ประเด็นก็คือตัวเนี้ยเวลามันใช้ไปนานๆปุ๊บมันระยะมันไม่ได้นะครับระยะมันหดลงไปนะครับดังนั้นความตึงในการดันไอตัวหัวปั๊มเนี่ยเข้าไปติดบนตัวหัวพิมพ์เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็จะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็นหัวพิมพ์ของเครื่อง Epson เนาะถ้าชุดปั๊มหมึกมันดันเข้ามาเนี่ยเบาเนี่ยมันไม่แนบสนิทตรงเนี้ยมันก็จะมีอากาศแทรกเข้าไปรอบๆนะครับทำให้ตัวอากาศเข้าไปได้มันก็ไม่เป็นสูญญากาศนะครับอากาศแทรกเข้าไปได้หมึกมันก็ไม่โดนดูดออกมาเนาะดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องยืดหัวพิมพ์นะครับยืดสปริงนะครับพอดีครับยืดออกมาประมาณสักนิดนึงนะครับประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับจากที่ดูนี่ก็ประมาณครึ่งเซนนะครับประมาณครึ่งเซนนิดเดียวประมาณนี้ไม่ถึงครึ่งเซนได้นะครับประมาณ3 มิลประมาณนี้ครับผมก็ยืดทั้ง2ตัวให้มันเท่าๆกันอย่าไปยืดแรงนะครับถ้ายืดแรงหัวพิมพ์สะดุดแน่ครับเห็นไหมเรามาดูประมาณนี้นะครับประมาณนี้ให้มันเพิ่มแรงกดของหน้าสัมผัสนิดนึงนะครับผมต้องขอเอาตัวก่อนนะครับว่าวิธีการแก้ไขเนี่ยใช้ไม่ได้ทุกเคสทุกกรณีนะครับในกรณีที่หัวพิมพ์พังจริงๆเนี่ยหรือว่าตัวปั่นน้ำหมึกตัวนี้มันเสียจริงๆเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับหรือว่าตัวสปริงมันหักมันสึกจริงๆเนี่ยมันดันขึ้นมาแล้วไม่ดีอันนั้นก็ต้องเปลี่ยนหรือว่าหน้าสัมผัสของหัวปั๊มมันเบี้ยวมันเอียงนะครับหรือว่ามันฉีกขาดอันนั้นก็ต้องเปลี่ยนแต่ในกรณีที่เราดูแล้วมันยังใสอยู่นะครับแต่ในกรณีที่เราดูแล้วเนี่ยหัวปั๊มมันยังใสสะอาดนะครับมันไม่มีรอยฉีกขาดอะไรพวกเนี้ยนะครับขั้นตอนในการยืดสปริงเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาตัวเนี้ยได้ดีนะครับก็คือเกือบ 100% นะครับก็สามารถนำกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราประกอบคืนกันเลยนะครับนี่นะครับผมเพื่อนข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่เป็นครึ่งวงกลมเห็นไหมครับเราก็เอาขาของสปริงนะครับอย่าลืมนะครับเอาขาของสปริงใส่ตามร่องของมันนะครับเก็บไว้แบบนี้นะครับใส่ตำแหน่งเดิมนะครับนี่เห็นร่องไหมครับแล้วก็เอาใส่ไว้เนาะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ปิดนะครับกดในส่วนของตัวหัวปั๊มมันลงนะครับอย่างที่ผมบอกดันไปด้านหน้านิดหนึ่งให้ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันพ้นจากตัวล็อกมันนะครับปุ๊บนะครับแล้วกดลงไปนะครับกดลงไปนะครับแล้วก็ดันเข้ามานะครับดันเข้ามาเนาะพอไอ้ตัวล็อกนี่มันเข้าที่แล้วก็ปล่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่จบละประเด็นคืออย่างง้างตัวนี้เยอะนะครับอย่างง้างตัวนี้เยอะไอตัวบีบซ้ายขวาเนี่ยถ้าเราง้างเยอะนี่จบเลยนะครับมันก็จะไม่ล็อกนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีแล้วก็แนวทางแก้ไขเบื้องต้นนะครับในส่วนของการซ่อมปั๊มหมึกนะครับที่ว่าชุดปั๊มยังสวยงามอยู่แต่ว่าไม่ดูดน้ำหมึกนะครับลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาแนะนำในส่วนของการซ่อมชุดปั๊มหมึก Epson L Series นะครับใช้ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับของชุดปั๊มหมึกที่มีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ